ได้ยินแต่เสียงตัวผู้ร้องเต็มสระเลยนะครับอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับเนี่ยครับอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับมีแต่เสียงอึ่งข้าวเรื่องแดงมันจะร้องแอดแอดนะมันอยู่ในป่านะครับนี่ครับมันจะร้องเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะเขาจะลงมาขยายพันธุ์นะครับมันจะร้องหาตัวเมียมันเงียบไปแล้วนะครับมาจับอึ่งครับนี่อึ่งนี่คืออึ่งแดงนะครับเนี่ยครับมันกำลังร้องหาตัวเมียนะครับวันนี้ฝนตกมาจับอึ่งแดงนะครับเราจะจับไปทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเยอะมากๆเลยนะครับนี่น่ารักนี่ครับอันนี้คือตัวอึ่งแดงนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับวันนี้ฝนตกนะครับก็เลยมาใต้อึ่งแดงแล้วก็อึ่งขาวนะครับนี่ครับเพื่อเอามาทำพันธุ์นะครับนี่ครับพี่น้องครับมาจับอึ่งแดง